ต่อไปนะคะ Well, just to remember, DNA and calorimemetic เพราะนั้น activation, เนี่ยช่วยซ่อม DNA แล้วก็จำกัดแคลอรี่ Vidacell. ตัว Vidacell I will repeat, they asked me to repeat what I said, but did you understand how important is Vidacell? คราวนี้เข้าใจไหมว่าตัว Vidacell เนี่ยสำคัญมากแค่ไหน First, because Vidacell is coming from your country. เพราะว่า Vidacell เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศของพวกคุณเอง And only from your country. มาจากประเทศไทยล้วน We cannot find the special rice in another country. ๆหาข้าวพิเศษแบบนี้ไม่ได้ที่ไหนแล้วในโลก How it's done? ทำขึ้นมาได้ยังไง So, in fact, we extract a molecule, you saw it this afternoon, we extract a very special molecule from many strains of rice, we choose 3, and we extract one molecule. ก็คือมีการดึงโมเลกุลต่างๆที่สำคัญของข้าวนานาชนิดแต่เราดึงขึ้นออกมาเนี่ย1โมเลกุล Now, this molecule is special because it's a combination. โมเลกุลตัวนี้มีความพิเศษมากเพราะว่ามันเป็นการผสมผสานกัน It's a combination of a sugar, which is called polysaccharide, and a protein, which is called polypeptide. ก็เป็นการผสมผสานกันของโมเลกุลน้ำตาลกับโปรตีน In the body, this is very important combination. ในร่างกายเราเนี่ยไอตัวนี้มันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับร่างกาย Because when you put them together, they can do miracles. เพราะว่าเวลาเมื่อไรก็ตามที่เราสองตัวนี้มาผสมกันมันสามารถจะสร้างปาฏิหาริย์ได้ Now, it's not only the rice who have glycoprotein. Many other things, like some mushrooms, have glycoprotein. คือตัวไลโคโปรตีนเนี่ยมันไม่ได้หาแค่ในข้าวได้เท่านั้นมันยังหาได้ในผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอย่างเช่นเห็ดเป็นต้น This is why some mushrooms are so good for health. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงรู้ว่าการกินเห็ดเนี่ยมันดีต่อสุขภาพ But we choose to extract this glycomolecule from the rice of the Siam Valley in Thailand. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกที่จะดึงโมเลกุลออกมาจากข้าวที่จากในประเทศไทย It's a very specific part of the Siam Valley which give us these 3 strands of แล้ว rice. มันต้องเป็นข้าวในที่ราบที่มันเป็นที่หนึ่งในประเทศไทยนะคะ Now, no GMO. It's organic. You have nothing artificial, no genetic modification. ไม่มีการตัดต่อทางพันธุกรรมใดๆทั้งนั้นนะคะวันนี้เป็นแบบออร์แกนิกล้วน So what are the 3 specific benefits of Vidacell? ๆประโยชน์3อย่างที่เราจะได้จาก Vidacell เนี่ยคืออะไร Remember, 3 words. Energy, ก็คือพลังงาน cells communication, ก็คือการสื่อสารกันของเซลล์ detoxification. แล้วก็การขับสารพิษ I repeat. อีกครั้งนะครับ Energy, communication, detox. ก็คือพลังงานการสื่อสารระหว่างเซลล์แล้วก็การขับสารพิษ Easy to say to somebody. Huh? Easy. But Now yeah, let but me my- explain you a little more. เดี๋ยวจะขออธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อย You see, in our body, we have to convert the food into energy. ในร่างกายของเราเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแปลงพลังงานเนี่ย When we say that 1 gram of glucose or 1 gram of sugar is 4 calories, how come? คือมันมีการบอกว่าน้ำตาล1กรัมเนี่ยจะผลิตออกมาได้4แคลอรี่ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น When you take an apple, how come this apple become energy? ตอนเรากินแอปเปิลเนี่ยไอความหวานของแอปเปิลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงออกมาเป็นพลังงานได้ยังไง It's because our body has the ability to transform the food into energy. เพราะฉะนั้นในร่างกายเราเนี่ยมันมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงอาหารให้ออกมาเป็นพลังงานได้ And everything happened in this little power, battery power, what we call mitochondria. เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในร่างกายของเรา Now, I told you during my conference that we are talking about a form of energy called ATP, เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า ATP which the magic word is P, phosphate คำที่สำคัญก็คือตัว P or phosphor. Let me give you an example. เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่าง If you have a match ถ้ามีไม้ขีด and you fire it, แล้วก็จุดไฟขึ้นมา you fire it, the match, which have nothing, become fire. ตัวไม้ขีดไม่มีอะไรเลยแต่อยู่ๆพอจุดขึ้นมามันมีไฟลุก How come? เกิดขึ้นได้ยังไง
inside the match there is one ingredient ภายในไม้ขีดเนี่ยมันมีส่วนประกอบหลัก called phosphorus ก็เรียกว่าฟอสฟอรัส You see that now how we with the phosphorus how we can pretend to convert in energy for thinking for moving for doing everything ก็ตัวฟอสฟอรัสนี่แหละที่จะเป็นตัวที่เราเอามาเปลี่ยนแปลงการแปลงให้ออกมาเป็นพลังงาน Then the game is to produce a maximum of ATP แล้วเราก็คือเป้าหมายก็คือการที่จะสร้างพลังงาน ATP ให้ได้มากที่สุด There is 1,000 different chemical reactions to arrive to ATP มันมีปฏิกิริยาทางเคมีมากมายที่เกิดขึ้น But you don't need to know them I don't know them too คุณไม่จำเป็นต้องรู้ตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน The most important is to know that Vidacell is helping all these chemical reactions to happen เท่าที่คุณต้องทราบก็คือตัวไวรัสเซลล์เนี่ยมันช่วยให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆเหล่านี้ขึ้นในร่างกาย More ATP you have better it is for your energy ยิ่งมี ATP มากเท่าไหร่พลังงานยิ่งดีขึ้นเท่านั้น So the second thing is about communication. Like I told you, it's very important that cells communicate between them. เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้สำคัญก็คือการสื่อสารกันระหว่างเซลล์ It's called signaling. เรียกว่าการส่งสัญญาณ So when you want to give an order, let's say I always my kids ask me, Dad, how it works? ลูกชอบถามเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง And I give a very typical example. ก็จะยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ Let's suppose that I am a very big man. สมมุติว่าผมเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่แข็งแรง And มาก I want to increase my muscle here. อยากจะเพิ่มกล้ามที่แขน I give the order. ก็สั่งที่สมอง Suddenly my muscle swell. ทำให้กล้ามเนื้อที่แขนมันกระตุก I said, muscle, go. เขาบอกว่ากล้ามขึ้น How come I say that in my head and suddenly the muscle go? มันเกิดขึ้นได้ยังไงการที่ผมสั่งที่สมองแล้วมันส่งสัญญาณมาที่แขน Because signaling. ก็คือเรื่องการรับส่งสัญ The ญาณนี่แห order ละ come from here, go to the muscle. ก็คือการส่งจากสมองลงไปยังแขน Molecule going very fast like the internet, high speed internet, going very fast. ตัวโมเลกุลเนี่ยวิ่งไปอย่างรวดเร็วมากเหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ต To every muscle cell, this one has to swell. ก็เหมือนส่งสัญญาณไปที่กล้ามเนื้ตัวนั้นก็กระตุกขึ้น This is called signaling, but this is for everything in life. อันนี้แหละคือเรียกว่าการรับส่งสัญญาณซึ่งเกิดขึ้นตลอดเวลาในชีวิต Every chemical reaction must have an order in order to be done. ทุกปฏิกิริยาทางเคมีมันจะต้องมีคำสั่งก่อน And the order has to be transferred from outside to inside. แล้วก็มีการรับส่งข้อมูลเนี่ยจากข้างนอกเข้าไปข้างใน Or from inside to outside. หรือว่าจากด้านในเนี่ยออกมาด้านนอก And this is glycoprotein are very important to transfer the message. เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไกลโคโปรตีนเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆในการสื่อสารระหว่างเซลล์ So when you have the right glycoprotein, you ease the communication. And you know the problem that we have with internet. When it's not working, we are not happy because Skype is closed and we have to redo. If everything is smooth, everything going well. ถ้ามีไกลโคโปรตีนที่ดีมันก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยลื่นไหลเหมือนการมีอินเทอร์เน็ตที่ดีเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเว็บไซต์ต่างๆได้อย่างไม่กระตุก So 2 reasons to take Vidacell. เพราะนั้นเนี่ยผ่านไปละ2เหตุผลที่เราจะต้อง One, you increase ใช้ the Vidacell energy production. Second, you improve cells communication. เพราะฉะนั้นมันเป็นการเริ่มเพิ่มพลังงานแล้วก็เริ่มส่งเสริมเรื่องกระบวนการสื่อสารของ Third เซลล์ is detox. สุดท้ายก็คือการขับสารพิษออก As จากร่า I งกาย told you, it is very important to make a difference between what you call detoxification, which most of the time is elimination. การเรียกว่าการขับสารพิษก็เหมือนการถ่ายของเสียออกจากร่างกาย Elimination is one thing, detoxification is something แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเอาของไม่ดีออกจากร่างกายกับการดีท็อกซ์เนี่ยมัน You แต know, กต่างกัน we are, and don't look too much at that, but if you want, we have many things in our body which are poisoning us. ในร่างกายของเราเนี่ยมันมีสารพิษเยอะแยะที่ทำร้ายร่างกายเรา Fortunately, we have a liver. แต่โชคดีที่เรามีตับ It's like a manufacturing. ซึ่งคล้ายๆกับโรงงาน A chemical manufacturing which will take all the poison and transform in non-poisoning.
ก็คือพวกที่มีสารพิษเนี่ยก็จะผ่านตับออกมาแล้วสารพิษก็จะถูกขับออกไป by thousands of different reactions. แล้วก็ด้วยการทำงานต่างๆมากมาย But for that, they need special ingredients. แต่ว่าในการจะทำการขับสารพิษเนี่ยมันต้องใช้สารพิเศษ And one of them is called glutathione. และสิ่งหนึ่งก็คือเรียกว่ากลูตาไทโอน Glutathione is a major antioxidant created by our body. มันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้จากร่างกายของเราโดยตรง It is really the magic ingredient. Unfortunately, it's difficult to give it per mouth because it's unstable. เพราะมันเป็นไอตัวกลูตาไทโอนเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวที่สร้างปาฏิหาริย์ในร่างกายเราแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเนี่ยทานเข้าไปได้ So the idea was to improve glutathione production inside the liver in order to ease detoxification. แต่ว่าแนวคิดของเราคือการทำให้กลูตาไทโอนในร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานดีขึ้นให้มันแข็งแรงขึ้น And that's what Vidacell is doing. แล้วนี่ก็คือสิ่งที่ไวรัสเซลสามารถทำได้ Now this is why you have thousands of testimony coming from South America because this is where we started the product. คุณก็ได้เห็นการพิสูจน์การใช้สินค้าแล้วมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากอเมริกาใต้เนี่ยที่เขาแอฟริกาใต้ที่เขาใช้มานานแล้ว This is why we decided to put here because it was a shame to sell Vidacell, a Thai product, only in South America. เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าอายถ้าจะไม่เอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาขายในประเทศไทยซึ่งวัตถุดิบหลักเนี่ยมันมาจากประเทศไทย By the way, the ingredient is done here, but all the production is made in USA. ส่วนประกอบทั้งหลายเนี่ยเอามาจากประเทศไทยนะคะแต่ว่าเอาไปผลิตเนี่ยที่อเมริกา So okay for Vidacell? ไวรัสเซลโอเคนะครับ What are the health benefits now practically? แล้วจะให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายบ้าง Athletes, give them. No risk. It's rice. They're not going to tell me, give me the paper to show that it's okay, it's not a doping ingredient. คือกินเข้าไปได้เลยมันไม่มีสารพิษใดๆเลยเพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากข้าว Take it, rice. กินเข้าไปเลยมันเป็นข้าว Brain. แล้วก็ช่วยเรื่องสมอง It's normal. You increase energy and you increase also energy in the brain. Brain work better. นอกจากสร้างพลังงานให้กับร่างกายแล้วยังไปสร้างพลังงานให้กับสมองทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้น You will see daily physical activity. แล้วคุณก็สามารถมีกิจกรรมเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยได้มากขึ้น You will see how much we take after. ลองไปลองกินดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันดีขึ้นมากแค่ And ไหน by doing that, you also increase your longevity. การกินเข้าไปเนี่ยมันยังช่วยเรื่องการชะลอวัยแก่ด้วย How much you take? เรากินได้มากแค่ไหน One is okay. วันละซองโอเคไหม Two is okay. 2ก็ยังโอเค Three is okay. 3ได้ Four is okay because there's no fiber inside. 4นี่กินเข้าไปเลย But it's not necessary to take 4. แต่มันไม่จำเป็นต้องไปกินถึงStandard dose is 1 a day. 4คือเอาแบบมาตรฐานก็คือวันละครั้ง You can either put it in water เอาไปชงกับน้ำก็ได้ and drink it, or you can put it around on the food. หรือเอาไปโรยใส่อาหารของเราก็ได้ Okay? So who can take it? อันนี้ใครกินได้บ้าง Everyone. ทุกคนเลย From the age of 6ตั้งแต่อายุ6 ขวบขึ้น to ไป the end of the life. จนตาย Including snake, elephant, ให้ whatever. งูกินให้ช้างกินได้หมด Okay? Vidacell is okay? โอเคนะคะ I'm not going to show you Affinity because you don't have it. แต่ The day that you will have it, I will come specially for Affinity because it's my preference. โอเคผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะยังไม่เปิดเพราะว่าในเมืองไทยยังไม่ได้มีขาย Because I told you, telomere shortening, we have something for that. เพราะว่าตัวเทเลมอร์ที่มันสั้นหดลงเนี่ยทางผลิตภัณฑ์ของบริษัทมีตัวหนึ่งที่ช่วยได้ But this will be another launch. เอาไว้เดี๋ยวครั้งหน้า Dr. Newman, คุณหมอนิวแมน have you heard? อย่าลืม Subscribe นะครับใน Channel BP Jeunesse ครับคุณจะได้รับข่าวสารข้อมูลของ Jeunesse ใน 3 ปีที่ผ่านมาครับกับ Jeunesse Global Thailand